ใหญ่มากครับได้ประมาณ7-8 ขีดนะครับผมสวัสดีครับผมฟิชชิ่งฮันตี้นะครับผมวันนี้ก็พามาตกปลาโกดนะครับผมตอนนี้ก็หน้าหนาวนะครับแต่มีฝนตกนะครับผมก็มาดูกันนะครับว่าจะได้ตัวหรือเปล่านี่ครับผมก็มีคนมาหว่านแหด้วยนะครับไม่รู้ว่าปลาจะกินหรือเปล่ารอลุ้นกันนะครับครับผมตอนนี้ก็ลงเบ็ดไปแล้วนะครับมันรอลุ้นกันนะครับตอนบรรยากาศตอนนี้ก็ฝนก็ตกด้วยนะครับครับผมได้มาแล้ว1 ตัวครับไม่ได้ถ่ายไว้นะครับผมคือฝนมันตกนะครับตอนนี้ก็เริ่มซาๆหน่อยแล้วครับฝนครับผมได้มาแล้ว1 ตัวครับครับน่าเสียดายมากเลยครับที่ไม่ได้ถ่ายตอนยิงเบสผมไปครับตัวใหญ่มากครับได้ประมาณ7-8 ขีดนะครับผมตัวใหญ่มากครับตัวใหญ่มากครับไม่ใช่กดครั้งครับผมกดเหลืองนะครับผมดึงเบ็ดผมลงไปเลยอีกตัวนึงนะครับผมไซส์สวยๆนะครับไซส์พอดีครับผมอีกตัวหนึ่งแล้วครับผมไซส์สวยๆเลย
ตัวสวยๆแล้วใส่สวยๆครับผมก็ไปหันหัวครับนี่มาอีกตัวหนึ่งแล้วครับผมไว้กำลังดีนะครับผมสวยๆครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ได้อยู่7ตัวนะครับปรากฏมีไซส์สวยงามนิดนึงครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับผมหากน้าๆท่านใดชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับขอบคุณครับ